วัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งกับการ reaction ครับวันนี้เรามา reaction กันนะครับกับ My Only 12% นะครับผม EP ที่4แล้วนะครับเขาไปออกค่ายลูกเสือกันนะครับตอนนี้แล้วก็ไม่รู้ว่าพอออกค่ายลูกเสือเนี่ยความสัมพันธ์มันจะเป็นแบบไหนต่อไปนะครับแล้วมีการตั้งคำถามตอน EP ก่อนแล้วด้วยว่าตัวเค้กเนี่ยจะโอเคไหมกับความสัมพันธ์ที่มันจะเป็นกับอิวต่อไปได้เรื่อยในอนาคตโดยที่ตัวเขาก็ต้องมีเส้นทางชีวิตของเขาเหมือนกันเขาต้องมีคนที่เขาต้องไปรักเหมือนกันนะครับถ้าเขาคบกับผู้หญิงขึ้นมาจะเป็นยังไงกับความสัมพันธ์ระหว่างเขากับอิวมันก็มีตั้งคำถามขึ้นมาแล้วก็ต้องมาดูว่าตัวละครจะมองยังไงคิดยังไงต่อไปนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันใน EP นี้ต่อนะฮะก่อนอื่นขอบคุณนะฮะทางไอชีอีนะครับผมแล้วก็ทางสตูดิโอวาบิสบินะครับผมที่อนุญาตทำเรีแอคชั่นได้นะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับผมกับ My Only 12% นะครับผม EP ที่4ครับผมไปวันนี้มีเรื่องมาเล่าให้ฟังเรื่องเกี่ยวกับที่เกิดที่นี่ใครที่เข้ามาในค่ายจะเห็นต้นไม้ต้นใหญ่อยู่ต้นหนึ่งต้นไม้ต้นเนี้ยคือเขาเล่ากันว่านะตอนกลางคืนเวลาคนเดินไปเข้าห้องน้ำแล้วก็เผลอมองไปเห็นต้นไม้ต้นนั้นมันเห็นคนห้อยขามาขาวซีดๆแล้วก็สยองมากเหมือนคนที่ตายไปแล้วระวังกันด้วยนะเวลาไปเข้าตอนกลางคืนเขาบอกว่าเจออีกอ้าวกลับแล้วเหรออิ๋วเราง่วงแล้วงั้นเดี๋ยวเราไปส่งเลิกกลัวได้แล้วไม่มีอะไรหรอกดูดิเบิร์ดด้วยนะฝันดีนะอิ๋วพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้เจอกันบ๊ายบายกลับได้ใช่ไหมได้สบายมากไปแล้วเข้าดีๆนะน่ารักเนาะอิ๋วไปไหนมาพี่ชวนไปห้องนู้นมาแล้วทำไมทำหน้าแปลกๆนั่นก็พวกนั้นเล่าเรื่องผีดิฮะเรื่องผีมาฟังทำไมก็ไม่อยากฟังหรอกแต่ไม่กล้าเดินกลับมาคนเดียวดิแล้วทำไมไม่บอกฟี่ให้มาส่งไม่เอาเราไม่อยากขัดจังหวะคนอื่นเกรงใจไม่เข้าเรื่อยละเดี๋ยวย้ายมานอนข้างเค้กเลยเค้กบอกให้ไม่เอาไล่เพื่อนออกไปเฉยอิ๋วไม่อยากลำบากคนอื่นไม่เป็นไรเดี๋ยวเค้กคุยให้ย้ายที่กับอิ๋วหน่อยได้ปะใจมากเพื่อนขอบคุณมากนะก็เลยเข้าเรื่องคนกลางแต่จะเป็นคนริมอิ๋วหลับเปล่า กลัวไหมกลัวเราไปเช็คมาได้มาได้แล้วไม่ใช่เพื่อนแล้วไม่ใช่เพื่อนตรงไหนเป็นเพื่อนโอ้ยตายกลัวขนาดนี้ก็ยังไปทนฟังอีกเนาะเกรงใจนี่นะไปนอนไปฝันดีครับฝันดีนะอิ๋วตรงไหนคือเพื่อนก่อนฝันดีนะแฮะสำหรับฉันเธอคือโลกทั้งใบหมดชีวิตและหมดถึงหัวใจฉันให้เธอคนเดียวรู้ไหมคำว่ารักฉันเก็บเอาไว้ให้เธอคนเดียวดึมไหวเปล่าไอ้ชาย มา
อย่าเขย่าได้ก้างอย่าเล่นดีได้ก็พูดได้สิเค้กเค้กดูอารมณ์ดีจัง เมา เนาะ คลีล่าสัตว์เมาคลีล่าสัตว์ ทำไมอ่ะก็เค้กชอบอ่ะ ยิ่งปีนเชือกนะโคตรชอบเลย ไม่เห็นจะชอบเลยอ่ะกังชอบปะ ก็เฉยๆนะ เล่นให้มันจบๆอ่ะ งั้นเอางี้ เดี๋ยวเราไปก่อน เค้กตามหลังยูนะ เขาปกป้องกันดี ยั อ่ะ งไงกัง กังเปิดอิ๋วอยู่ตามมานะ เดี๋ยวเค้กปกป้องทีหลัง หน้าหลังประกบให้หมดวิเกลียดด่านนี้มากเกลียดอีด่านนี้มาก ตกเฉยเลย เค้กตั้งใจตกอะดี ก็ตกเป็นเพื่อนไง ทำไมมันเยี่ยมวะ ล้างเลย มีเลือดออกเหรอ เฮ้ยเค้กเลือดออกนี่ โดนอะไรใต้น้ำขวดอย่างเงี้ย พอแล้วพอแล้ว น้ำสกปรกป้ารีบไปทำแผลกันที่ซุ้มพยาบาลแล้ว ไม่เป็นไรหรอก ไปเร็วไปทำแผลที่ซุ้มพยาบาลเร็วๆ ไม่ได้นะมันสกปรกช่างมันไปล้างแผลทีเดียวเลย ไม่เอา ไป เค้กเอาไปเข้าฐานต่อ ไม่ได้ไปทำแผลก่อน โย เค้กอย่าดื้อดี มันไม่หนุกกันดิเบาๆ เรียบร้อย ยังไงวันนี้อย่าให้แผลโดนน้ำนะ โอ้โหอย่างงี้ก็เข้ากิจกรรมอื่นไม่ได้แล้วดิ ก็ถ้าเกิดต้องเสี่ยงลงน้ำก็อย่าพึ่งก่อนดีกว่า โอเคครับครูของครับ เค้กพ่ออิวตกน้ำแท้ๆเลยอ่ะ เกี่ยวที่ไหนแล้ว ไม่เกี่ยวได้ไง ก็ถ้าอิวไม่ตกเค้กก็ไม่ตกไหมอ่ะ ก็เค้กอยากตกเองอากาศมันร้อน ร้อนชัดๆต้องเจ็บตัวอะไรเนี่ย อ๋อไม่ต้องคิดมาก รู้แล้วเป็นห่วงต่างหาก ฉันมองมาจากแบบ แล้ว ต้นแถวหรือต้นค่ายฉันยังเห็นเลยว่า ไม่เจ็ คุณ บ เป็นแฟน แน่ กัน ไม่เจ็บ พูดเลย นี่ มาเค้กพอแล้ว นั่งเดี๋ยวแผลมันไปกันใหญ่ มันไม่เห็นมีอะไรเลย ทำไมไม่นอนอ่ะ รอเค้กนั่นแหละ เค้กไปไหนมาทำไมไม่บอกอิวอ่ะ เป็นห่วง พอทีคือโทรศัพท์มา นานไปไหน พี่ริน คุยที่บ้านเหรอ คุยกับพี่ลิน อ๋อ เบื่อพี่ เมื่อ ริ วาน น ไม่ได้ มาก โทรหา คิดถึง คิดถึงด้วย เป็นไรโกรธเค้กเหรอ หืมเปล่าไม่ได้โกรธ ขอโทษเราสัญญาณนานไปหน่อยอ่ะนี่นิวจะนอนเลยเหรอ เราจะนอนแล้วอ่ะ งั้นนอนด้วยกันไหมทำไมอ่ะ ก็ไม่กลัวแล้วอ่ะสวัสดีเค้ก มันสนิทกันมาก พอทำอะไรแปลกๆมันก็จับได้เนาะว่าผิดปกติ พันดีอิ๋ว
จับออกแล้วแหละว่ามันผิดปกติไปอะแต่อิวก็วางตัวดีนะ ระวัง แม่งเร็วใช่ไหมแป๊บเดียวก็ต้องกลับบ้านแล้วอ่ะไม่เห็นเร็วเลย กูอยากกลับบ้านจะตายหายแล้วที่นอนแม่งเสือกแข็งอีก กูแม่งอยากกลับบ้านไปอาบน้ำอุ่นที่บ้านชิบหาย กว่าจะอาบได้แต่ละทีกูทำใจครึ่งชั่วโมงไอ้ห่าน้ำแม่งเย็นชิบหาย ไอ้พวกลำบากไม่เป็น เฮ้ยกูเสร็จแล้วฟังก่อนมึงด้วยเล่นเสร็จแล้วเอายาสีฟันมาคืนกูด้วยโอเคเฮ้ยมึงมีอะไรติดอยู่อ่ะเดี๋ยวกูสาบให้ โอ้ยสวยก่อนต้องอย่างเงี้ยเนาะถอดเกงในออกไหมนะ ออกไป2 ตัว 2 ตัว ไม่ขึ้นใช่ไหมหมูกระทะกันไปกินนอกไปกินหมูกระทะกินยาวกับหมูตอนเฮ้ยมึงไปไหนนี่อยากให้ไปดู สวัสดีครับ เอาดิครับ yes มาแล้วแล้วนี่เก็บของเสร็จมาบ้านเคปะเนี่ย เดี๋ยวอิวกลับไปกินข้าวที่บ้านก่อนอ่ะ เดี๋ยวอาบน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวตามมันดึกๆนะ โอเคแล้วเจอกัน เจอกัน ที่มานะ บ้านมันก็ติดกันขนาดเนี้ยเนาะ สวัสดีครับมากลับมาแล้วครับ เป็นไงสนุกไหม ก็ดีอะค่ะม้า มีกระเพาะปลาน้ำแดงไงอิวจะกินอะไรไหมลูก งั้นเดี๋ยวอิวขอขึ้นไปเก็บของแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน เดี๋ยวลงมากินนะคะม้า เหี่ยวเลย สนุกจริงหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีใครโทรมาเครื่องเราเลยเนาะจริงๆโทรไปหาเขาบ้างก็ได้นะ เค้ก เค้ก
ว่าไง จะนอนกี่โมงอ่ะ อิวง่วงแล้วเหรอ อืม นี่มันจะ4 ทุ่มแล้วนะ ให้อิวง่วงอิวนอนก่อนเลย เดี๋ยวเค้กปิดคอมแล้วเดี๋ยวไปคุยโทรศัพท์ต่อแป๊บนึง โอ้ย อ๋อ อืม เดี๋ยวรีบมานอนรับรองพรุ่งนี้เช้าไม่สาย ที่จริงมันก็เหมือนแฟนกันนะ แต่ผมก็ต่างมีพื้นที่ส่วนตัวของกันและกันเหมือนกันอะไรเงี้ยก็แบบไม่จำเป็นต้องแบบว่ามานั่งนอนกอดกันตลอดเวลานอนเข้านอนพร้อมกันอะไรเงี้ยก็ไม่ต้อง แต่เผอิญว่ามันแบบอิวไม่ใช่ไงเพราะมันเคยตัวติดกันมาก่อนทุกอย่างมันดูเปลี่ยนไปมันเหมือนแบบตัวเองโดนถอยออกมา ทำไมไม่นอนอีกอะ อิวนอนไม่หลับอ่ะ เป็นไรเปล่าทำไมนอนไม่หลับ ทีเค้กยังไม่นอนเลย ทีคุยเพลินไปหน่อยแล้วสรุปมีอะไรทำไมนอนไม่หลับ ไม่รู้อ่ะ เห็นไหมเป็นไร ไม่รู้อ่ะ บอกไม่ถูก ยังก็นอนได้แล้วเลยเวลานอนอีกมาเยอะแล้วเนี่ย อืม ถ้าอิวจะคิดก็ไม่แปลกนะ เค้ก ไม่เอานอนอีกเป็นไรไหนบอกเค้กเร็ว นอนไม่หลับอ่ะ นั่นแหละ อะไรทำให้นอนไม่หลับ อิวว่าสำคัญสำหรับเค้กอยู่ไหมอะ อุ้ยแรงมากคำถามนี้ สำคัญดิเป็นไรทำไมจู่ๆถามวันนี้คิดถึงป้าเหรอ อ้าว หิวสำคัญสำหรับเค้กเสมอนั่นแหละสำคัญตลอดเลยไม่มีตอนไหนไม่สำคัญเลยนะรู้ไหม หลับตานะ ใจฟันฟูไปหมดแล้วเนี่ย หลับ อยู่ยิ่งแบบ ไม่ทางจะตัดใจลำบากมากอะไม่ต้องถึงว่าถ้าถึงเขาต้องตัดใจจริงจะลำบากมาก ละกูทำรายงานเสร็จแล้วเงาไปส่งเลย เชี่ยกูลืมไปเลยว่ามีรายงานคู่มึงไงเค้กอย่าว่าแต่ลืมเลยมึงรู้หรือเปล่าเผื่อว่ามันมีอะส่งวันไหนวะพรุ่งนี้ไงชิบหายมึงไม่เตือนกูเลยไอ้เหี้ยกูก็ลืมเหมือนกันนั่นแหละยูเตือนกู3 รอบแล้วว่ายูรู้กูหูชาแน่จะกลัวอะไรอะพวกมึงอะวันไหนมีละเข้าไงพวกมึงวันไหนมีละเข้ามึงไปนอนบ้านกูเลย มึงอะมานอนบ้านกู ถ้ากูไปนอนบ้านมึงทำเคปะอะไรวะไม่เอาดิขี้เกียจไปเอาเสื้อผ้าเว้ย โอ้โหตัวมึงก็เท่ากูยืมเสื้อผ้ากูก็ได้นะไปเถอะนะใช่ไหม ถ้าเพื่อนคนนี้ไปอ่ะแล้วมีอยู่ด้วยเจมส์เปลี่ยนเลยเนี่ย ตัวนั้นที่กูเล่นกับไอ้ตาเป็นโคตรโกงที่มึงบอกกูอะ ดูสิอยู่ก็เกรงอยู่ เค้ก ฮะ วันนี้อิวไม่ได้ไปหาที่บ้านนะ เค้กจะได้เล่นกับเพื่อนอ่ะ เล่นที่ไหนมาครับเจอกันพรุ่งนี้
อ๋อเค้กเมื่อวานหมาทำขนมตาลไว้เยอะเลยอ่ะ ถ้าเค้กอยากกินอ่ะ ไปเอาได้นะ เดี๋ยวยูใส่ตาลไว้ให้ โอเคเจอกันพรุ่งนี้ โอเค งั้นยูเข้าบ้านก่อนนะ บ๊ายบาย ตอดกระแทกแสลงที่มึงชิว เชื่อนี่มึงปากมาก แม่กลับมาแล้วครับ สวัสดีครับ ไม่อยากให้เฟรพูดว่าทำการบ้านเดี๋ยวโดนคิวด่า หิวเว้ย เฮียตุ้มขึ้นหิวห่าเลยเพิ่งแดกข้าวกูไป ไอ้สัตว์ย่อยหมดละ ขนมข้างหน้าอยากไปไม่งั้นก็ไปเอาขนมตาลบ้านอิ๋ว มึงก็ไปเอาดิ มึงไม่ได้หิวนี่คนหิวก็ไปเอาดิ เป็นแขกมันนี่ แขกยี่อะไรมึงอะแขกตี้ดิไปเอาเองนู่นไปยังขายอีกไปเอาดิ ขายเขีย เอา เนี่ยถ้ากูไปเอามึงห้ามแดกได้ไอ้เหี้ย โอ้โหแดกดิเอาเหี้ยอะไรล่ะเอาเหี้ยนี่ เจอกัน จะได้ทำการบ้านนะโทษนะครับ อุ้ยพี่สาวอิ๋วพี่หอม ผมมาเอาขนมตาลให้เค้กอะครับ ขนมตาล อ๋อ ที่อิวแบ่งใส่จานไว้ให้ใช่ปะอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่ะ เอาไปกินกับเค้กนะ รักแรกพบบ้านอิ๋วคนหน้าตาดีทั้งบ้านนะว่าไม่ได้ รักจังวะ เก่งมากคนรับใช้ โอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ยนี่ ไม่แดกเขาบอกดีๆ เอาหัวมานี่ก่อน เอาหัวมานี่ก่อนมึงจะนั่งอ่ะ เช็ดด้วยนะมึง ถามเพื่อนเลยถามเพื่อนดีกว่า มึง แล้ววะ เมื่อกี้ตอนกูไปบ้านอิวอ่ะ กูเจอพี่ผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะ ใครวะ เจ๊หอมปะพี่สาวอิ๋ว พี่เขาชื่อหอมเหรอ ต้นหอม อ๋อ โลเคชั่นแบบ ทำไมมันนานจัง น อะ ค อิ ร ว ปฐมอย่างเงี้ยเหรอนครปฐมเจดีย์ เค้กไปหาพี่ลินล่ะ อ๋อ อิวหิวปะไม่หิวอ่ะ โอ้ยตอนกลางวันนุกินไปแค่นิดเดียวเองอ่ะช่วงนี้เราไม่ค่อยอยากกินอะไรเลยอ่ะ เราถามจริงนะอิวมานั่งรอมันแบบนี้ทุกวันไม่เบื่อหรอ ไม่ต้องรอแล้วป่ะ บ้านอิวอะกั้งก็อยู่ใกล้กันนิดเดียวอะช่วงนี้ให้กั้งพากลับดิ ไม่เป็นไร เรารอได้ เราอยากรออ่ะเดี๋ยวเรามานั่งรอด้วยแบบนี้ไม่ได้นะเราต้องไปซ้อมละครอ่ะไม่เป็นไรเลยพี่
เดี๋ยวเรารอแป๊บเดียวเดี๋ยวเค้กก็มาแล้ว เป็นชั่วโมงเนี่ยนะแป๊บเดียว ก็นั่งมองนั่นมองนี่เค้กก็มาแล้วแป๊บเดียวเอง หรือถ้าเราเบื่อมากนะ ก็ขึ้นรถเมล์กลับก่อนเลยทั้งที่ไม่เคยกลับเองเนี่ยนะ เพื่อนเป็นห่วงด้วยเนาะ ยิวเข้าชมรมละครกันแล้วปะเดี๋ยวเราคุยกับรุ่นพี่ให้ไม่ดีกว่าพี่เอาไว้หาเลยผมทำไม่ได้หรอก อยู่แบบนี้สบายใจแล้วไม่งั้นอิวก็ไปนั่งหาอ่านหนังสือรออิวจะได้ไม่ต้องมานั่งอยู่คนเดียวที่นี่ได้เลย ไว้เดี๋ยวเราสลับไปที่ห้องสมุดกับที่นี่โอเคปะพี่นั่นแหละไปซ้อมละครได้แล้วเดี๋ยวสายนะงั้นเดี๋ยวเราขอไปก่อนนะไปเลยไม่เป็นไรกลับดีๆนะอิวบ๊ายบายเจอกัน thank you อุ๊ยสวัสดี เราชื่อแซนนะว่าแต่ชื่ออะไรเราถามได้ปะ แล้วสวัสดีประหลาดหรือว่าเสียตประหลา ชื่ ด อซีอิวนะ เราเดินผ่านตรงนี้ทุกวันเลย แล้วก็เห็นอิวนั่งรอทุกวัน ขนาดเรากลับช้าก็ยังเจอ เรารอเพื่อนงั้นถ้าวันไหนเรากลับบ้านแล้วเจอซีอิวเราขอเข้ามานั่งคุยได้ปะ แต่เราคุยไม่เก่งนะ ไม่เป็นไร เราไม่ค่อยมีเพื่อนเราเห็นอิวนั่งคนเดียวว่าจะเข้ามาคุยหลายรอบแล้ว ถ้าอิวไม่ว่าอะไรนะ เราไม่ว่าอะไรหรอกถ้าแซนไม่เบื่อเราก่อน ไม่เบื่อหรอก เราก็คุยไม่ค่อยเก่งเหมือนกันหรือว่า ตั้งแต่เธอมาเธอยังพูดไม่หยุดเลยจ้า คุยด้วยก็ได้ งั้น คุย ยิน ไม่ ดีที่ เก่ ได้ ง รู้จักนะ ยินดีที่เรารู้จักซีอิวเราข้างบ้านที่ผมเจอด้วยน้องไม่ตกใจไม่กระโดดแล้วก็ คุยไม่หยุดเว้ยเปลี่ยนด้วยไม่เป็นไรด้วย จ้ำบ้องเลยโอ้ยตลกแล้วทำไงจะทำยังไงก็จุกไปดินั่งแช่ตั้งนานกว่าเล่นจะลุกขึ้นมาได้ โอ้ยสงสารน้องแต่ว่าตลกมากกว่า แล้วซีอิวไม่เคยปีนต้นไม้เลยเหรอ เราไม่เคยนะเราแรงน้อยไม่ไหวหรอก เราก็ว่าอยู่ยูผอมซะขนาดนี้ จริงเหรอแต่เราก็กินอิ่มทุกมื้อนะแต่ที่บ้านก็ชอบบ่นว่าเรากินน้อยสงสัยกระเพาะมันจุได้แค่นี้ โอ้โหก็คงงั้นแหละ อิ่มทุกมือลูกกินขนมปังไปครึ่งชิ้นก็อิ่มแล้ว บ้านแซนดีเนาะมีน้องเล็กๆเยอะเลยเยอะมากน้องชาย3 คนด้วยนะชนเหมือนลูกลิงเลยแต่กันนะมีอะไรเปล่า บ้านเราไม่ค่อยมีเงินพอคนเยอะมันก็จะลำบากหน่อยเฮ้ยแต่ว่าเรามีความสุขดีมีน้องเยอะๆมันก็ไม่เหงาดีใช่เพราะว่าบ้านแซนน่าสนุกมากเลย งั้นไว้ไปเที่ยวบ้านเราปะถ้าไม่รังเกียจบ้านเล็กๆเฮ้ยจะรังเกียจให้ไงเราบ้านเราก็เล็กเหมือนกัน จริงเปล่างั้นไปนะเดี๋ยวเราพาไปเจอน้องๆเราแล้วเราจะให้มันปีนต้นมะม่วงข้างบ้านมาให้ด้วยเฮ้ยไม่เอาเดี๋ยว
เจ้าของบ้านเขามาไล่ป้าทำไงอ่ะ ไม่แล้ว ไปนะ ไม่แล้ว แน่นะ แน่สิ โอเค เค้กเร็วมาทำการบ้านให้เสร็จเร็วเสาร์อาทิตย์จะได้เล่น เนี่ยแบบฝึกหัดที่สองมีหลายข้อเลยนะเค้กแล้วเค้กขี้เกียจอ่าน เจซื้อมาฝาก ขนมไข่เจ้าดังเลยนะ ขอบคุณครับ วิเจ้ขอบคุณครับ แหมหีไวเชียวนะอุ๊ยการบ้านไม่ยอมท เออ เจ๊ว่าจะถามอ่ะเสาร์อาทิตย์นี้เค้กกับอิวว่างไหม พอดีละครเวทีที่มหาลัยเจ๊อะต้องการคนไปช่วยทำแบบฉากเยอะมาก อยากไปช่วยทำปะสนุกสนุก เอาดิเจ้สนุก แล้วอิวอ่ะไปกับเค้กปะ ำอ๋อไม่อะเจ้ไม่ดีกว่า อิวไม่ถนัดอะ อ๋อ ไปกับเค้กไงขำๆลองดู ไม่เอาอะเค้ก งั้นเค้กไม่ไปดีกว่าเจ้ อ้าวเค้กไม่เป็นไร ไปเถอะไปช่วยเจ้เจ้จะได้กลับบ้านไปไวๆมั่งไปเถอะ งั้นเหรอ อืมไม่เป็นไรนานๆที มันเริ่มห่างกันแล้วเนี่ย มันเริ่มแยกกันแล้วเนี่ย งั้นเค้กเอาเพื่อนไปด้วย3 คนนะเจ้ อืมได้ดิชวนมาเลย มีงานให้ทำเยอะมาก เค้กเจ้ไม่ไปเลยนะ ไม่ไปไม่ต้องเปลี่ยนเรื่องทำการบ้านเลยเค้กไม่ต้องกินหนมเลยทำก่อนให้เสร็จเค้กเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์เค้กก็โมวแต่เล่นแล้ววันจันทร์ก็มาลอกส่งก็มันมีหลายวิชานะเค้กเดี๋ยวทำไม่ทันแล้วไม่ต้องมาลอกนะ แล้ว เจ๊ อ่ะ ระบายสีตามแบบนี้ได้เลยนะ มาเร็วใช่นะ สีในกระป๋องเนี่ยผสมมาหมดแล้วใช้ได้เลย ไม่ยากอะแค่เยอะ ไม่เป็นไรพี่เขาผมบ้านกันอยู่แหละ อืม นะดอก หอม มาช่วยดูฉากไฟนอลซีนจบเลยดิ โอเค โอเค เดี๋ยวตามไปแป๊บนึงนะ งั้นก็ทำไปนะ มีอะไรสงสัยหรือติดอะไรก็ถามพี่ๆแถวนี้ได้เขารู้เรื่องกันหมดอะ แสบไว้ใจได้ครับเจ้ เคลิ้มมองแล้วมีความสุขยิ้ม ไอ้เค้กไหนสาวมึงวะ ไม่เห็นมีสักคนเลย สาวเหรอ นู่นไงสาว เอาหน้ามาช่วยพี่กูทำงานมึงจะห่วงสาวอะไรมั้ยไปไปถัดของถัดของ เบิร์นหัวสักทีหนึ่งเคลิ้มผิดปกติ มึงยิ้มอะไรตั้งแต่เช้าเนี่ย มีอะไรดีๆไม่บอกเพื่อนหรอ จะมีอะไรวะ ทำไปเถอะพวกมึงอ่ะ กูช่วยแกะมาดีได้เลยกูสัตว์น่าได้หมดแล้วเพื่อนเติมสีเลยไหมสกปรกพวกมึงอะ ธรรมชาติมากเลยเนาะ ไอ้ป่ามา เล่นกัน หาย นะ ไปไหนเนี่ย ไปเจอห้องน้ำตั้งแต่เช้าเราขี้แตก ขี้แตก ไม่ทำอะไรให้ขี้แตกวะ โอ้ยไอ้เหี้ยมึงเอาเรื่องเลยวะมาสักทีท่วมระเบิดแล้วมั้ง ไหนเป็นไงบ้าง ดีครับ เป็นไงเจ้สวยไหม ใช้ได้ ผมบอกเลย ความเนี้ยบผมให้10 งานเนี้ยนี่ผมบรรจงอย่างนี้เลย แต่ความมั่นนะกูให้100เลยครับ เอายังไงมึงจะเอายังไง โอ้ยเนี่ยแกล้งกันเนี่ยจะเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยเค้กมาเจ๊ช่วย แล้วงานฝั่งนั้นเสร็จแล้วเหรอเจ๊ เสร็จแล้วอ่ะ เจ๊ก็เลยมาช่วยฝั่งนี้ดีกว่า ไม่เสร็จสักที จะจีบรุ่นพี่มัน ไอ ต้อง พี แบบ กอะมัวแต่เมอไม่ช่วยทำอะไรสักอย่าง เนี่ยเปื้อนเนี่ย อะไรมึงอุ้ย หิวอ่ะมึงอะไรกันวะสกปรกใช่ไหมเราไม่เหลือนี่ให้เพื่อน
พูดเลยพี่เลิกหมดแล้ว เอ้ย thank you เดี๋ยวพี่ไปล้างเลยดีกว่า ทำกันไปนะ ไปแอบจับแก้มเขาว่า ไอ้นี่แม่งหลายใช้ไม่ได้เลยว่ะ มันร้ายอ่ะ เปื้อนหมดแล้ว เฮ้ยพี่ว่าเดี๋ยวพี่ไปล้างเลยดีกว่า แหม โอ้ย พี่เพื่อนหมดแล้วอ่ะเฮ้ยโอ้โห อันนี้ด้วย ขอบคุณนะมา โอ้ยครบแล้วอ่ะ เยอะๆเลย พี่หนึ่งตอน ซา เด็ ลาก เปา เลย ของเรา อร่อยมาก คิดถึงกับข้าวบ้านมากเลย ไม่ได้กินหลายวันแล้วอ่ะ แล้วนี่จะกลับมานอนบ้านไหม2 คนน่ะ คืนนี้ผมไม่ได้ค้างกลับมาพอดีว่าช่วงนี้รายงานเดือนมากเลยอะยังไม่เสร็จเลยด้วย วันนี้เปาแค่กลับมาสภาน่าจะกลับมาอีกทีไม่ลืมครับ แล้วต้นหอมล่ะ อ๋อ นอนบ้านค่ะ พอดีว่างานคืบหน้าไปเยอะแล้ว เหนื่อยอ่ะ พักหน่อย ดีลูก สบายได้แป๊บเดียวเดี๋ยวก็หัวหมุนอีกเจ๊เชื่อผม อย่างน้อยก็ยังได้พักป่ะเจ๊อยากดูให้หน่อย โอ้เดี๋ยวนี้มีสวนนะ กินเยอะๆด้วยลูก อันนี้อร่อยอะ น้องแบบว่าผิดปกติมาก พี่ๆเห็นไหม บ้างเจ๊ใหญ่มาก อิ๋ว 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 ครับเจ๊ เป็นอะไรหรือเปล่า วันนี้อิ๋วดูเงียบๆนะ เปล่านะเจ๊ไม่เป็นไรนะ หรอ วันนี้เจ๊เช่าหนังมาด้วยนะ ดูด้วยกันไหม หนังอะไรครับเจ๊ ชอบคำว่าเช่า หนัง หนัง ไทย มันนานมาก เพื่อนเจ แล้ว บอกว่าหนังดีนะ รับรองไม่ใช่หนังผีแน่ๆ อิ๋วว่าว่างเปล่า อิ๋วอะว่าง ไม่ทำอะไรอยู่แล้วครับเจ๊ โอเค งั้นดูหนังกันเนาะไปเก็บจานกัน พี่เนี่ยจะช่วยน้องเนาะแต่ยังไม่รู้ว่าน้องเกิดปัญหาอะไร รักแห่งสยามอ่ะไม่ใช่จังหวัดไม่ใช่ฉบับอันคันนะ มิวกับโต้งอุ๊ยฉากนี้ มันสะท้อนเรื่องตัวเองอยู่นะ วันที่ขอบเขตความเป็นเพื่อนมันเปลี่ยนเป็นอีกแบบหนึ่ง เจ๊ว่าเราเลิกดูกันดีกว่าเนาะ อิ๋วหิวอีกไหมอ่ะ เดี๋ยวเจ๊ไปเอานมให้ไหม อ๋ออิ๋วอิ่มแล้วครับเจ๊อิ๋วง่วงแล้วอ่ะ
อิวขึ้นไปนอนเนาะเจก็จะขึ้นห้องแล้วเหมือนกัน งั้นนิวขอตัวก่อนนะครับเจ เจ้เช่าเรื่องอะไรมาก็ไม่ได้ดูตาม้าตาเรือเลยเจ้อนุโลมเจ้แต่ไม่เคยดูเหมือนน้องแบบไม่โอเคกับการเป็นตัวเองตอนเนี้ยโอ้ยจบแบบนี้เลยเหรอ เพื่อนใหม่เหรอ เค้กยูดูแลตัวเองได้นะเค้กไม่ต้องยุ่งได้ไหมอ่ะ เป็นอะไรหรือเปล่าทำไมช่วงนี้ดูซึม แล้วไม่ได้เป็นไรนะ แต่อิวคิดว่าอิวรู้สึกเหมือนกับเค้กอะ ไปแล้วยูลูก EP นี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากเหมือนเขาพยายามจะค่อยๆเล่าว่าตัวละครของอิวการพัฒนาของความรู้สึกมันเป็นยังไงนะฮะแล้วก็ให้เนี่ยตอนที่เริ่มมาก็คือเหมือนกับอยู่ในค่ายลูกเสือเนาะเขารู้สึกว่าเขาก็ยังต้องรับการปกป้องจากตัวเค้กอยู่เค้กก็คอยดูแลเขาอยู่ความรู้สึกของเขาคือเขายังรู้สึกผูกพันกับเค้กอยู่แต่มันก็แฝงมาด้วยความที่เขารู้สึกว่าเค้กค่อยๆห่างเขาไปเรื่อยๆนะฮะมีพี่รินมาเกี่ยวข้องนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยรู้สึกคือตัวเขาจริงๆอิวถือเป็นคนวางตัวดีนะเขาก็ไม่ได้โมโหหรือโกรธเกรี้ยวอะไรนะแม้ขนาดเคเปิดโอกาสให้แบบทำแบบนั้นได้แต่เขาก็ไม่ได้ทำนะเขาก็เอาตัวเองออกมาเนาะเดี๋ยวก็แบบเลือกที่จะปฏิเสธหรือเลือกที่จะไม่พูดถึงอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่บอกความรู้สึกจริงๆว่าความรู้สึกจริงๆตัวเองเป็นยังไงเพราะว่าเราว่าตัวอิวมันยังไม่เข้าใจว่าตัวเองรู้สึกอะไรมันยังไม่รู้ว่าตัวเองตอนนี้โกรธเพราะอะไรมีหน้าที่โกรธหรอหรือโกรธทำไมถึงต้องโกรธก่อนมันยังไม่สามารถอธิบายความรู้สึกในข้างในได้อะไรเงี้ยมันเลยเป็นแบบนี้ตรงที่ว่ามันยังไม่รู้ว่าตัวเองจะไปทางไหนยอมรับตัวเองหรือเปล่ายังไม่รู้เอาจริงๆยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเป็น LGBT หรือเปล่าตัวเองชอบผู้ชายหรือเปล่ายังไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยมันเลยเหมือนเป็นช่วงที่เด็กกำลังสับสนมากๆหัวเลี้ยวหัวต่อมากช่วงที่ระหว่างกำลังจะเหมือนกับแบบฉันกำลังตัดสินใจแล้วฉันกำลังจะเลือกทางเดินแล้วฉันกำลังจะคิดแล้วซึ่งมันยังไม่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยมันก็เลยค่อนข้างจะแบบเข้าใจเลยว่ามันเป็นช่วงที่อึดอัดมากๆของตัวอิวเองอะไรเงี้ยไอ้ที่เคเขาค่อนข้างจะแบบชิลกว่าเพราะว่าเขาเหมือนกับว่าเขามีเพื่อนที่หลากหลายกว่าเขามีคนที่เขารู้สึกเขาคุยด้วยอยู่อย่างพี่รินอะไรเงี้ยเขารู้สึกว่าเขาก็อาจจะมีแค่ความรู้สึกคือเครู้สึกว่าตัวอิวมันอะไรผิดปกติไปเขาจับสังเกตได้เพราะว่าเขาสนิทกันมากเนาะเขารู้สึกว่าแค่อิวเปลี่ยนไปนิดเดียวเขารู้แล้วว่ามันเปลี่ยนไปแต่จะเปลี่ยนไปตรงไหนเปลี่ยนไปเพราะอะไรเนี่ยเขาอาจจะยังไม่ได้รู้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่เขาแค่มีความสงสัยตรงนี้แหละมันทำให้ความรู้สึกคือมันเป็นสิ่งที่กวนใจเขาอยู่เรื่องเดียวแล้วคิดว่าไอ้ความกวนใจตรงนี้มันจะมากขึ้นเรื่อยๆใน EP ต่อไปตรงที่มันวันนึงนะไอ้ตัวละครอย่างเคก็ต้องคิดเหมือนกันว่าฉันจะยังไงต่อแล้วสิ่งที่ถ้าทำแบบนี้มันผลต่ออิวแล้วเขาจะยอมรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้ไหมหรือเขาก็แค่ต้องปล่อยมันไปอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันแบบมันเป็นเรื่องที่เป็นซิมเปิลนะมันเป็นเรื่องที่เราเจอได้ทุกคนมันเป็นเรื่องที่ทุกคนสามารถที่จะผ่านเหตุการณ์แบบนี้กันมาได้หรือว่าทุกคนสามารถที่จะเคยเจอมาแล้วผ่านมาแล้วอะไรเงี้ยแต่มันก็เป็นเรื่องที่ทุกคนจะเข้าใจแล้วก็ทัชมันได้ง่ายๆมันก็แค่เหมือนกับเพิ่มสีเพิ่มอะไรบางอย่างลงไปใส่สีตีไข่ลงไปเพื่อให้มันรู้สึกว่ามันกลมกล่อมขึ้นมันน่าสนใจมากขึ้นแต่รู้สึกว่าทุกคนเคยผ่านโมเมนต์แบบนี้มาหมดแล้วไม่น้อยก็มากอะไรเงี้ยความรู้สึกคือเป็นแบบนั้นทีเนี้ยมันก็เลยกลายว่าชอบที่เขาเล่าโดยการที่เปิดมาบอกว่าเห็นความสนิทเห็นความห่างแต่ในเมื่อมีความห่างมันก็มีพื้นที่ให้ใครอีกคนนึงเข้ามาเนาะเขาไม่ได้ไปเล่าฝั่งเคว่าเครู้สึกยังไงแต่เขาเล่าฝั่งว่าตอนเนี้ยอิวพอเขาเริ่มห่างออกมาเขาต้องมานั่งรออะไรมากมายเพื่อนก็เห็นใจว่าอิวทำแบบนี้มันโอเคหรอมันไม่โอเคมั้งต้องมานั่งรอเขานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเพื่อนพยายามจะเห็นใจแต่สุดท้ายมันก็มีคนที่
สนใจตัวอิวแบบในแบบที่อิวเป็นจริงๆแล้วก็เลือกที่เข้ามาคุยกับอิวแล้วอยากจะจีบอิวแต่เราก็ไม่แน่ใจนะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขาจะยังไงนะเขาจะหวังดีไม่หวังดีเขาจะชอบจริงๆหรือเปล่าเรายังไม่แน่ใจแต่ความรู้สึกคือถ้าคนมันมาด้วยแบบอยากจะคุยอยากจะรู้จักอยู่แล้วแอบมองเธอมาตั้งนานรู้สึกแบบนี้ก็อาจจะคุยกันได้นานรู้จักผูกคอกันได้นานแต่มันจะไม่เหมือนแฟนหรือมันจะไม่เหมือนกับคนที่เราชอบอยู่แล้วว่าอิวก็รู้สึกส่วนนี้เหมือนกันว่าอิวก็ไม่ได้มองเขาเป็นคนที่ฉันรักหรือฉันถูกใจอาจจะแค่คุยกันสนุกในแต่ละวันเฉยๆแต่การที่เขาจะเดินไปทางไหนเขายังเลือกทางที่จะไปทางที่เขาชื่นชอบหรือเขาอยู่ตรงจุดนั้นอยู่แล้วเช่นตอนนี้เขารู้ว่าเขาอยากจะรอเค้กเขาก็จะรอเค้กเนี่ยมันกลายเป็นว่าตัวละครมันยังไม่ได้เลือกจริงๆว่าเขาจะไปทางไหนแบบจริงจังที่จะ go forward ไปในอนาคตได้ EP หน้าน่าจะเริ่มเห็นแล้วว่ามันต้องมีการเลือกต้องมีการตัดสินใจเขาจะเริ่มเห็นความอะไรต่างๆที่พวกเนี่ยมันจะเริ่มใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆแล้วคราวเนี่ยมันจะสู่โปรเซสที่อิวเริ่มชินชากับการที่อยู่คนเดียวได้เขาเริ่มจะรู้แล้วว่าฉันต้องการอะไรตัวฉันเป็นใครแต่ตอนนี้มันยังไม่ถึงจุดนั้นก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงต่อไปอิวจะค้นพบตัวเองไหมแต่ EP หน้าเหมือนจะค้นพบตัวเองนะว่าตัวเองชอบเค้กในแบบที่ไม่เหมือนกับปกติเราชอบที่เขาเอาฉากของรักแห่งสยามมาความรู้สึกคือเมื่อตัวละครตัวนี้มันกำลังสับสนอยู่แล้ววันนี้มันก็เห็นในบริบทพาร์ทในปีช่วงนั้นแล้วอยู่ดีก็มาดูว่าอุ๊ยพระเอก2คนเขาจูบกันได้ว่ะสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเขาน้ำตาปริ่มถ้าเราตีความนะมันอาจจะไม่ได้หมายถึงว่าน้ำตาปริ่มเพราะว่าซึ้งหรืออะไรแบบนี้แต่เป็นน้ำตาปริ่มคือ1ฉันไม่มีโอกาสทำแบบนั้นน่ะฉันอยากจะมีโอกาสแบบนั้นบ้างแต่ฉันไม่ได้มีโอกาสแบบนั้นหรือ2คือตัวอิวเริ่มรู้สึกแบบไม่โอเคกับสิ่งที่ตัวเองเป็นแบบตอนนี้เขาเริ่มรู้ตัวแล้วเขาเป็นอะไรเขารู้แล้วว่าเขาอาจจะเป็น LGBT นะเขาจะเป็นแบบนี้นะเขาจะชอบผู้ชายแน่ๆเลยแต่เขาเริ่มรังเกียจตัวเองเพราะว่าเขารู้สึกว่ามันไม่ใช่มันไม่อยากจะเป็นสิ่งนี้มันรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำภาษากายที่ออกมาเหมือนกับเขาไม่โอเคกับการที่เขาเป็นแบบนี้มันอึดอัดมันไม่อยากเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยเขาเลือกไม่ได้ทำไมเขาต้องมาติดอะไรแบบนี้ด้วยติดอยู่กับสิ่งนี้ด้วยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราเข้าใจนะในยุคแบบนั้นน่ะมันเป็นประเด็นแบบนี้จริงๆรู้สึกว่าบางทีเรารู้สึกว่าทำไมเราไม่เป็นผู้หญิงวะทำไมเราไม่เป็นแบบนี้วะนู่นนี่นั่นเพื่อให้ตัวเองมันง่ายขึ้นทำไมต้องมาติดอยู่ในร่างแบบนี้ด้วยทำไมฉันต้องมาอยู่แบบนี้ด้วยทำไมฉันต้องรู้สึกกับเขาแบบนี้ด้วยมันทำให้เรารู้สึกรังเกียจตัวเองได้แบบง่ายๆแล้วเอาตัวเองเปรียบเทียบกับคนอื่นซึ่งว่าตอนนี้อิวมันกำลังคล้ายๆแบบนั้นอยู่คือมันเริ่มแบบเปรียบเทียบคนอื่นแล้วก็เริ่มรังเกียจตัวเองอยู่อะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วว่าพอวันหนึ่งมันเหมือนกับ coming of age เนาะพอถึงวันนึงเขาจะเริ่มรู้ตัวเขาจะเริ่มเข้าใจเขาจะเริ่มรู้ว่าตรงไหนคือพอดีตรงไหนคือสิ่งที่เขาต้องการแล้วเขาจะเป็นใครเขาจะเป็นตัวตนของเขาอย่างไงมันจะเริ่มมีจุดของมันเริ่มวิธีหาวิธีไปตรงนั้นอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้มันยังไม่ใช่ไงเขาเข้าใจมาช่วงหัวเลยพอต่อก็จะน่าสงสารเป็นพิเศษช่วงนี้ก็ต้องรอดูคิดว่าเดี๋ยวเขาคงจะเฟดตัวออกจากตัวของเค้กมากขึ้นเรื่อยๆเราเลยไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวเขาจะไปเล่าฝั่งเค้กในช่วงหลังบ้างหรือเปล่าว่าจริงๆเราเค้กมองยังไงรู้สึกแบบไหนอะไรเงี้ยแต่จริงๆก็ต้องยอมรับนะว่าเค้กก็ดูแลอิวดีมากๆนะมันเกินเพื่อนไปแล้วแหละมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันแนบแน่นเกินครอบครัวด้วย3ครอบครัวบางทียังไม่ทำแบบนี้เลยแต่มันก็แบบพอยิ่งมันอยู่ใกล้มากเนาะบางทีเราไม่ได้มองของที่อยู่ใกล้ตัวไงเราไปมองของที่อยู่ไกลตัวตลอดมันทำให้ตัวเขาไม่ได้มองอิวเลยหรืออาจจะมองอยู่แต่มันเป็นเรื่องความผูกพันเรื่องการที่มันทำเป็นอัตโนมัติของชีวิตแล้วเขาก็ไปท้าทายกับสิ่งใหม่คือความรักครั้งใหม่ที่มันเกิดขึ้นจากคนที่เขาไม่เคยเรียนรู้มาก่อนเค้กก็เหมือนอยากจะไปเรียนรู้ตรงนั้นอยากไปคุยกับพี่รินนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายถ้ามันไม่เวิร์กสุดท้ายมันก็จะกลับมาตายรังกันแหละแต่วันนั้นน่ะอิวจะรอเค้กหรือเปล่าอันนี้น่าสนใจก็ประมาณนี้นะ EP นี้นะครับผมแล้วก็ต้องยอมรับนะครับว่านักแสดงเรื่องนี้ทำช่วยได้เยอะมากคือทุกคนดูเล่นได้ไหลลื่นมากมันดูแบบธรรมชาติดูแล้วมันก็สบายตามันดูไม่ค่อยโดดการแสดงแต่ละคนมันค่อนข้างจะแบบไปในทางเวเดียวกันไม่มีใครโดดออกใครแบบจนเห็นได้ชัดอะไรอย่างเงี้ยลุ้นเนาะซีรีส์ก็ยาวด้วยมันจะถึงครึ่งทางแล้วมันควรจะมีอะไรที่เป็น turning point ตัวละครใกล้ๆนี้แหละเราต้องเห็นแล้วแหละว่าตัวละครมันต้องเลือกอะไรบางอย่างอยากจะรู้ว่าเค้กเขาจะเลือกยังไงแต่เชื่อว่าเค้กเขาจะเลือกไปทางผู้ชายอยู่นะมันต้องเป็นอุปสรรคแหละมันจะทำยังไงต่อไปอะไรเงี้ยโอเคครับวันนี้ขอบคุณนะครับผมลูกครับถ้าใครอยากจะคอมเมนต์เพิ่มเติมอยากจะพูดคุยกันนะครับแบบมีเรื่องรู้สึกว่าฉันดู EP แล้วมีเรื่องอยากจะพูดคุยจังเลยสามารถจะพูดคุยกันในคอมเมนต์ไว้ได้นะครับอยากให้กั้งหรือคนใหม่มาจีบน้องอิวอยู่นะน้องอิวจะได้เป็นช่วงของการเรียนรู้บ้างว่าสิ่งนี้เรียกความรักใช่ไหมสิ่งนี้เรียกความเสียดายใช่ไหมนะครับความรักของเขาทั้งคู่เนาะว่ามันต้องผ่านอุปสรรคอะไรเยอะแยะจริงๆมันก็คงไม่ง่ายหรอกในชีวิตจริงของคนเรานะอยู่ดีเราจะเปลี่ยนจากเพื่อนสนิทนะแล้วก็ขอบเขตมันเริ่มเบลอขึ้นเรื่อยๆแล้วก็กลายมาเป็นแฟนกันนะมันไม่ง่ายเขาก็เอารักแห่งสยามมาเปรียบเทียบว่าเนี่ยมันเป็นเพื่อนกันนะมันจะก้าวข้ามผ่านมามันไม่ได้ง่ายนะอุปสรรคมันเยอะ
ถ้าคู่นี้มันง่ายมันก็จะแบบไม่มีเรื่องให้เขียน12 ตอนหรอกคิดว่ามันไม่ง่ายแต่เขาจะเล่ายังไงให้มันดูมีเสน่ห์ให้มันดูน่าสนใจตรงเนี้ยคือความน่าสนใจของเรื่องนี้นะคะรอมาดูกันใน EP หน้าวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับติดตามที่เสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับวันนี้แฮมไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย